วันนี้เราจะมาทำกีตาร์โปร่งให้เป็นกีตาร์ไฟฟ้าเลยนะครับพอดีผมมีชุดปีใหม่จากกีตาร์ตัวเก่ามาชุดหนึงชุดคิวโปรดิวเซอร์ดัดแปลงค่อยไปวัดเราจะมาติดตั้งตัวนี้ก่อนนะครับก่อนนี้ก็คือว่าจะได้ยามาฮ่า310นะครับ